ทำไมสเตทวิ่งโคโรโบสปายแฟมิลี่นี้ถึงคะแนนน้อยเปลี่ยนใจลงวิ่งดีหรือเปล่าสวัสดีครับมาพบกับผมไมโครทัชแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจน้ำการค้าเท่านั้นมาครับนับถอยหลังไม่ถึง3วันสุดท้ายก่อนจบลงของสเตทวิ่งในเดือนคอร์โบสปายแฟมิลี่นี้ในวันศุกร์ที่12ตอน10โมงเช้านั่นเองนะครับผมไหนมาดูคะแนนอันดับท็อป100กันหน่อยสิว่าตอนนี้เท่าไหร่นั่นเองเนาะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายเดือนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าคะแนนแบบพุ่งกระฉูดมากๆเลยแต่ณตอนนี้ดูเสโอ้โหท็อป100ครับผมแค่46ล้านมีเวลาเหลือแค่2วันกว่าๆเท่านั้นนั่นเองเนาะคะแนนยังอยู่เพียงเท่านี้เป็นเพราะอะไรหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคะแนนมาถึงน้อยกว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมานั่นเองเนาะเพราะแต่ละรอบที่ผ่านมาล่าสุดนี้นะครับยกตัวอย่างเป็น2เดือนที่แล้วนะครับผมที่เป็นค่าเกียร์ชิ้นเดียวกันนี้เป็นของรางวัลจะเห็นได้ว่าท็อป100นี่123ล้านกันเลยทีเดียวครับผมซึ่งถ้านึกย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นเหลือเวลาอีก2วันกว่าๆเนี่ยคะแนนณตอนนี้สำหรับท็อป100มันควรจะอยู่สัก7-80ล้านไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่กลับกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยคะแนนต่ำกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้เมื่อเทียบในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับผมมันมีสาเหตุหลักๆมาจากอะไรนะครับเริ่มมาจากของรางวัลกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ท่าแสงทั้ง2ชิ้นไม่ว่า7หรือ8ดาวและค่าเกียร์เหมือนกันเป๊ะๆครับผมคืออัตราการใช้สกิลต้านสกิลและลดแร่ออปชั่น4สามารถเลือกของอัปเกรดท่าแสงได้และสกิลพัดครับผมเป็นสกิลฮิตเรทเพิ่มอีก N% อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมากมายนักนั่นเองโนเชกเช่นเดียวกับตัวของแหวนเยลลี่ผมใช้สกิลต้านสกิลและลดแร่และสามารถเลือกอัปเกรดท่าได้เชกเช่นเดียวกันโดยหน้าตาค่าเกียร์แบบนี้นะครับผมมันใส่ได้กับเรนเจอร์สายว่องไวกันเป็นหลักนั่นเองโนและปัจจุบันเนี่ยสายว่องไวท่าแสงมันมีให้เลือกไม่มากมายนักในการหยิบจับมาใช้งานนะครับผมแต่ละตัวนี้ก็แทบจะใช้งานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนั่นเองโนไม่ว่าจะเป็นเซลลี่ไอดอลนะครับหรือว่าตัวของบราวไกทองก็ตามแต่เนาะประกอบกับก่อนหน้านี้เนี่ยมีค่าเกียร์ในเดือนโคราโบโยซากุระแฟมิลี่ที่ดูดีกว่านี้เยอะเพราะมีค่าใหม่เจาะทักษะมาเสริมนั่นเองครับผมค่าเกียร์เหมือนกันเป๊ะๆเลยตัดแค่อัตราการใช้สกิลแถวบนออกไปเพิ่มเป็นตัวของเจาะทักษะเข้าไปแทนนั่นเองครับเรียกได้ว่าพอใส่แล้วเห็น Impact กับการเล่นบราวไกทองขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยนั่นเองทำให้ค่าเกียร์นี้เองเนี่ยดูดรอปลงไปเนาะเพราะผู้เล่นเก่าที่เคยวิ่งเนี่ยก็มีกันเต็ม ID กันอยู่แล้วเนาะแต่ในครั้งที่ผ่านมาที่มันคะแนนสูงเวอร์120กว่าล้านนี้เป็นเพราะว่ามันมีค่าเกียร์ใหม่มาเนาะอาจจะคล้ายคลึงกันก็จริงแต่ว่ามันมีสกิลพัดเพิ่มเติมสำหรับ8ดาวเขาเลยอยากหามาเก็บเอาไว้ใน ID สัก1ชิ้นนั่นเองเนาะพอทำตามเป้าหมายเรียบร้อยในรอบถัดมาแบบนี้มันก็เลยไม่มีคนให้ความสนใจมันมากมายนักนั่นเองและบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจธรรมชาติของเกมนี้นะครับผมว่าทำไมค่าเกียร์แบบนี้ถึงต้องใส่กับเรนเจอร์สายไวเท่านั้นผมเอาไปใส่กับสายพลังหรือเอาไปใส่กับเรนเจอร์สายพริบได้หรือเปล่าตอบตรงๆว่าจริงๆได้นะครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเวิร์กในปัจจุบันสักเท่าไหร่นะครับผมเนื่องมาจากว่าตัววันเนี่ยค่าเกียร์เขาจะมีแต่ค่าต้านสกิลแบบเกียร์ชิ้นนี้นั่นเองนะครับผมจะไม่มีค่าหลบสกิลใดทั้งสิ้นเนาะและพอเทียบกับสเตตัสดั้งเดิมของเรนเจอร์สายไวเนี่ยเขามีติดตัวอยู่แล้ว 30% สำหรับค่าหลบสกิลเนาะใส่เพิ่มอีก 50% เข้าไปเนี่ยสูงถึง 80% ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนั่นเองเนาะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะเกินไปถึง100อยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นละกันเนาะและส่วนต้านสกิลเนี่ยพอบวกรวมกับเกียร์ช่องอื่นเข้าไปแล้วมันก็ครบ100ได้ด้วยตัวเองถ้าเกิดว่าครบ2ช่องโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องใส่หลบสกิลถึง2จุดด้วยซ้ำไปเนาะแต่ถ้าหากคุณเอาไปใส่เรนเจอร์สายไหวพริบนะครับผมผลปรากฏว่าค่าหลบสกิลมันจะเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะผมยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะเลือกออปชั่น4เป็นหลบสกิลนั่นเองเนาะคุณก็จะเสียการใส่อัปเกรดธาตุออกไปอยู่ดีนั่นเองนะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะส่งผลให้เรนเจอร์ไหวพริบของเราเนี่ยหลบเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวครับผมแม้ต้าสกิลจะเต็มมันก็ยืนไม่รอดในยุคสมัยที่ดาเมจมันเวอร์วังอลังการแบบนี้อยู่
อยู่ดีและคีย์สำคัญอย่างสุดท้ายที่ทำให้รอบนี้คะแนนมันน้อยลงนะครับผมนั่นคือเรื่องของขนนกสีเหลืองนั่นเองเนาะจะเห็นได้ว่าข้างบนนี้เราเหลือกันอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเนาะจากในรอบวิ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนน่าจะซัดกันเต็มเหนียวไปเรียบร้อยแล้วทำให้ขนนกที่ดองมาเนี่ยหายหมดนะครับผมก็ต้องเริ่มเก็บกันใหม่เนาะทำให้หลายคนไม่สามารถลงสนามวิ่งกันได้นั่นเองส่งผลให้บางคนเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนใจขึ้นมาว่าพี่แบบนี้ผมลงวิ่งดีหรือเปล่าเนาะอยากให้ตัวธาตุแสงอย่างบาวร่องเนี่ยมีอัปเกรดท่าใช้งานเนาะแม้จะต้องแลกกระโหลกสกิลที่หายไปก็ตามแต่นะครับผมเดี๋ยวมาลองดูสเตจวิ่งรอบนี้ดีกว่าว่าวิ่งง่ายหรือวิ่งยากกันแน่นะครับผมในรอบนี้เป็นสเตจวิ่งธาตุน้ำดูจากในกรอบนี้เป็นสีฟ้านะครับและเรามาจัดทีมเคาน์เตอร์กันหน่อยดีกว่าเนาะป้อมเป็นธาตุน้ำเราต้องเอาเรนเจอร์ธาตุไม้ไปตบนั่นเองนะครับและในโหมดนี้เองเนี่ยเรนเจอร์ไหวพริบจะตีป้อมหนักเป็นพิเศษกว่าเรนเจอร์สายอื่นๆนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วผมจะโฟกัสไปที่เรนเจอร์ไหวพริบน้ำกันก่อนในการใส่ลงทีมนั่นเองเนาะแต่ก่อนอื่นครับข้อแรกก่อนเลยครับต้องใส่เรนเจอร์บัฟประจำเดือนนี้ไปก่อนณขณะนี้เองเนี่ยผมมี6ตัวก็เลยใส่ลงไปทั้งหมดเลยแล้วกันโนบัฟเป็น 1.6 เท่านะครับจากนั้นตามมาด้วยเรนเจอร์ไหวพริบไม้ตามที่เราคุยกันเอาไว้ตอนแรกเนาะเริ่มจากรูเดียสนะครับผมตามด้วยมาซิลตามด้วยม็อบตามด้วยเอมิเลียนะครับตามด้วยเซซุนะแล้วก็ตามด้วยไทกะนั่นเองเนาะหลักๆผมจะมีประมาณนี้จริงๆมีมากกว่านี้อีกเนาะแต่ว่าผมคัดบางตัวออกไปเพิ่มเติมนั่นเองเนาะเดี๋ยวมาดูเหตุผลกันว่าเพราะอะไรนะครับหลังจากนั้นผมก็เริ่มใส่เรนเจอร์ว่องไวกับพลังเพิ่มเติมแล้วก็เน้นบัฟวิ่งไวแล้วนั่นเองนะครับผมมีฮิเมะเนาะมีเจมสปาร์ตันนะครับมีเจสสิก้าช้างครับผมแล้วก็มีอาดัมเนาะแล้วก็เป็นเจมแวมไพร์นั่นเองนะครับซึ่งท่านไม้ผมหมดที่จะใส่แล้วครับต้องไปมองเรนเจอร์ท่าเสมอทางกันบ้างนั่นเองเนาะก็เป็นท่าน้ำหรือแสงมืดโน้นแล้วแต่คนจะเลือกใส่กันเลยของผมขอเลือกท่าน้ำก่อนเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าในทีมทั้งหมดเนี่ยผมไปส่องดูสกิลบัฟมานะครับผมมันยังไม่มีเรนเจอร์ที่มีบัฟเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองเนาะผมก็เลยจำเป็นต้องเอาลิมูรุมาใส่เพิ่มนะครับผมสำหรับบัฟเพิ่มพลังโจมตีอีก3เท่าโนรวมทั้งถึงเจ้าฟิตครับเป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆเนาะเพราะว่าสกิลของเขาเนี่ยมีทั้งบัฟพลังโจมตีบัฟความเร็วในการวิ่งนะครับแล้วก็บัฟตีไวด้วยนั่นเองครับผมถือว่าเหมาะกับการเล่นสเตจวิ่งอย่างมากเลยยังขาดไปไม่ได้อยู่เหมือนกันเนาะและปิดท้ายด้วยไลออสครับผมเพราะว่ามันบัฟวิ่งไวสูงถึง 1.9 เท่าครับช่วยกับเจ้ายอนะผมที่บัฟถึง2เท่าเองเนาะคือวิ่งไวกันเป็นจรวดทั้ง2ตัวแน่นอนเนาะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องเอาเรนเจอร์ไหวพริบบางตัวออกนะผมสำหรับธาตุไม้ที่แม้จะใช้ทางธาตุแต่ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็อาจจะวิ่งช้าลงได้แล้วก็ตีป้อมได้แตกไม่เร็วมากมายนั่นเองเนาะต้องเอาบัฟเพิ่มพลังโจมตีมาเสริมภายในทีม20ตัวและในส่วนของการใส่เกียร์นะครับยกตัวอย่างเป็นเจ้ารูเดียสละกันเนาะผมถอดเกียร์สำหรับ PVP ออกเลยเนาะแล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์สำหรับเล่นในสเตจวิ่งโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับผมหลักๆต้องมี3ข้อด้วยกันเนาะข้อที่1เลยต้องมีพลังโจมตีจะกายจะเวทก็แล้วแต่เรนเจอร์กันไปและตามมาด้วยข้อที่2ก็คือมีพลังชีวิตครับผมและถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะต้องอยู่ในเกียร์ชิ้นอาวุธชิ้นเดียวกันด้วยนั่นเองถึงจะดีที่สุดเนาะเพราะว่าทำให้ค่าเกียร์ที่3เราใส่ได้เพิ่มมากขึ้นครับผมนั่นคือค่าเกียร์วิ่งไวจากช่องกลางได้นำเป็นรองเท้าเลยนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยช่องสุดท้ายผมถ้าใครไม่มีเกียร์ดีๆก็เลือกเป็นตัวของนาฬิกาเกียร์ฟรีเพิ่มวิ่งไวอีก1จุดก็ได้เองแต่ผมเลือกชิ้นนี้เพราะว่ารูเดียมัน9ดาวแม้แร่มันเยอะต้องการลดแร่เพิ่มเติมแล้วก็ต้องการตัวของอัปเกรดธาตุช่วยให้ตีป้อมได้รุนแรงมากขึ้นแม้จะเป็นการตีปกติก็ตามแต่นั่นเองครับผมทำให้เรนเจอร์ทุกตัวที่ผมใส่ก็หน้าตาใกล้เคียงกันเนาะแต่ถ้าช่องอาวุธไม่มีเกียร์พลังโจมตีกับพลังชีวิตอยู่ในเกียร์ชิ้นเดียวกันก็แนะนำใส่แบบเจ้าไทกะนี้ก็ได้เนาะชิ้นที่1ก็เป็นเกียร์ฟรีใช่ไหมครับและช่องกลางก็เอาอาพรเล่าปีหรือรองเท้าเตียวหุยมาใส่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามีทั้งพลังชีวิตและวิ่งไวแทนนั่นเองแต่ว่าจะไม่มีค่าลดแร่เนาะแร่เรนเจอร์เราก็จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยเนาะถ้าตัวไหนแร่ไม่เยอะก็ใส่เซตแบบที่ผมโชว์อยู่นี้ได้นั่นเองครับและปิดท้ายด้วยนาฬิกาวิ่งไว1จุดนั่นเองฉะนั้นเมื่อจัดทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปลองเล่นเสร็จวิ่งระดับยากกันเลยดีกว่านะครับผมด้วยทีมที่เราจัดนี้แหละดูกันว่าป้อมมันโหดขนาดไหนและเราจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนั่นเองนะครับผมเป็นตัวอย่างเนาะและผมจะทำให้มันเหมือนของจริงกับที่เราวิ่งชิงระดับท็อป100คือเราไม่มานั่งกดไอเทมจังหวะที่มันจะโดนป้อมสตันนะครับผมปล่อยออโต้ยาวๆไปแล้วดูซิว่าแต่ละรอบเฉลี่ยเนี่ยเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมมาวิ่งเลยป้อม100มาแล้วยังชิลๆอยู่นะครับผมเริ่มบัฟวิ่งไวครับตัวยังปล่อยมาไม่เยอะอาจจะทำให้วิ่งช้าๆดาเมจยังไม่พอเท่าไหร่แต่ว่าเริ่มตีแรงขึ้น
นะครับได้เทมวิ่งไวมาเพิ่มเติมครับผมป้อมที่2ก็ยังชิลๆนะแต่เหมือนเลือดป้อมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะแต่เหมือนว่าของผมเนี่ยมีรูเดียนอัปเกรดท่าก็เลยตีแตกค่อนข้างที่จะไวนะครับโอ้โหวิ่งมาถึง400อย่างรวดเร็วผมและป้อมนี้โอ้โหเลือดเยอะเหมือนกันแต่ว่าโดนรูเดียเคลียร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมและโดนสตันไป7วินาทีครับผมพอหมด7วิปุ๊บเริ่มวิ่งกันใหม่ครับผมขอบัฟวิ่งไวๆกันหน่อยมาวิ่งมาป้อม500โอ้โหรอบนี้มีแต่ป้อมถึกๆนะเนี่ยถ้าใครตัวไหวพริบไม้น้อยนี่คือบอกได้เลยว่าวิ่งยากนะครับผมหื่นขึ้นคออยู่เหมือนกันแต่ผมโชคดีที่ไปดีเล่นมานานแล้วครับผมก็เลยมีเรนเจอร์ธาตุไม้ไหวพริบค่อนข้างเยอะก็เลยตีป้อมค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับผมแต่ว่าพวกป้อมเดเมจนี่เลือดไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ว่าจะไปเลือดเยอะพวกป้อมลูกอมกับป้อมสตันเป็นหลักเนาะตามค่าปกติที่ตัวเกมเซตเอาไว้นะครับผมและมาถึงป้อม700ผมป้อมน้ำแข็งสายแตกอย่างรวดเร็วครับผมโดนใบไปเล็กน้อยไม่เป็นไรครับผมและเริ่มก็จะศัตรูโอ้โหติดอมตะครับผมนะยิงไม่เข้าและโอเควิ่งไปกันต่อครับผมป้อมที่800ป้อมสตันอีกแล้วนะครับผมมาไกลถึง800แล้วยังไงเอ่ยแตกเรียบร้อยครับผมรอไป7วิถ้าเกิดว่าเราเหลือ5วิใช่หรือเปล่าเอ่ยอ๋อไม่ใช่นี่หว่าเมื่อกี้เพิ่มมาเป็น16-17วินะครับโอเคยังพอมีเวลาอยู่อาจจะไปถึง900ได้แล้วมาถึง900ครับผมป้อมชูคิมตีโคตรหนักนะครับและเราตีป้อมไม่แตกหรือเปล่าเหลือ2วิเอาแตกทันนะครับผมเลย900มาเรียบร้อยแล้วแต่ไม่น่าจะไปไกลเกินกว่านี้ครับผมเลขกลมๆไหมอุ๊ยยังเลยไปนิดหน่อย945เมตรงามๆกันไปผมจบที่ 151,320 คะแนนกับบัฟ 1.6 เท่าครับผมต่อ1รอบผมนี่วิ่งได้ไกลโคตรแต่ก็ทำให้เข้าใจเลยนะครับว่าใครที่มีเรนเจอร์ยังไม่เยอะมากพอเนี่ยคะแนนต่อรอบน่าจะน้อยแน่นอนเพราะว่าป้อมแต่ละป้อมที่เป็นป้อมเลือดเนี่ยนะโอ้โหตีแตกยากมากเลยขนาดของผมนี่ตัวไหวพริบไม้เดเมจเยอะนะครับผมยังตีลำบากอยู่เหมือนกันนะผมกว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้นั่นเองเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยคะแนนท็อป100นะครับถ้าให้ผมกะเอานะครับผมในช่วงเช้าที่ผ่านมาตอน 11 โมงเช้านี้ผมได้มีการเช็คมาก่อน1รอบก่อนที่จะอัดคลิปนี้นั่นเองเนาะณขณะนี้เนี่ยเป็นเวลา5โมงเย็นนะครับผมก็ผ่านไปได้เวลากว่า6ชั่วโมงเต็มๆนะผมจากที่ตอนเช้า43ล้านนะตอนนี้เป็น46ล้านกว่าก็ประมาณสัก3ล้านละกัน6ชั่วโมงเนาะถ้ากับว่า24ชั่วโมงนี้ต้องใช้เท่าไหร่12ล้านโดยประมาณตีกลมๆ10ล้านละกันนะผมตอนนี้ก็อยู่ที่46ล้านใช่ไหมครับบวกไปอีก10ล้านเป็นเท่าไหร่เอ่ย56ล้านเนาะและเหลืออีก2วันเต็มเนี่ยเท่าไหร่ดีว่า2วันเต็มนะครับก็ผมกะคร่าวๆเลยวันละ15ล้านไป30ล้านนะผม2วันบวกกับ56ล้านเป็นเท่าไหร่80กว่าล้านนะผมดังนั้นแล้วผมขอตีคร่าวๆว่าเศษวิ่งในรอบนี้จะจบอยู่ที่ประมาณสัก80ต้นละกันเนาะบวกลบนิดหน่อยละกันนะครับส่วนทางด้านของท็อป50เนี่ยก็น่าจะบวกไปอีกไม่ไกลสักเท่าไหร่นะผมนะตอนนี้อยู่ที่62ล้านแอบเยอะอยู่เหมือนกันเนาะถ้าจบน่าจะบวกไปสัก10กว่าล้านนะครับตีเลขกลมๆก็ประมาณสัก100ล้านละกันนะครับและคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนมาวิ่งเนี่ยคิดว่าจะต้องใช้ขนนกทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมผมตีของผมเป็นบรรทัดฐานละกันนกใครน้อยกว่านี้ก็ลองคำนวณดูละกันนะครับเมื่อกี้นี้คะแนนต่อ1รอบเนี่ยผมได้ 150,000 ถูกต้องไหมครับผมและผมต้องตั้งเป้าไปถึงสัก80ล้านละกันเนาะเอา80ล้านเนี่ยหารด้วย 150,000 นะครับเราจะได้ทั้งหมด534รอบโดยประมาณนะครับผมและไอ้534รอบเนี่ยแต่ละรอบเราใช้200ขนนกถูกไหมเท่ากับว่าผมจะต้องใช้ทั้งหมด 16,800 ขนนกเป็นอย่างต่ำนั่นเองเนาะมันอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เล็กน้อยบวกลบตามคะแนนนั่นเองนะครับผมและถ้าหากใครต่อรอบเนี่ยไม่ถึง150,000นะครับอาจจะถึงสัก 7-8 หมื่นเนี่ยขนนกที่ต้องใช้ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกเนาะลองเปลี่ยนตัวคูณดูแล้วกันนะครับจะได้ทราบว่าต้องใช้สักเท่าไหร่นั่นเองเนาะเผลอๆนี่เกือบ200,000ก็มีให้เห็นนะครับถ้ายิ่งคะแนนต่อรอบน้อยนั่นเองก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆที่ตัดสินใจวิ่งหรือว่ากำลังวิ่งอยู่แล้วรู้สึกว่าขนนกมันพอหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยนะเปลี่ยนใจกันได้ทันนั่นเองนะครับผมและขอให้ทุกคนโชคดีในการวิ่งนั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย